ถนะครับซุปเปอร์จิ๋วครับในเสียงยนต์การเกษตร2019แรงจัดประหยัดจริงครับนะขนาด6ดำ4สูบ2แรงม้า JO 5 Turbo 10.2ครับเดินไม่ทันแล้วน้องต้องวิ่งเอาเดิน10 นาทีจะเสร็จแน่ครับเจ็ดไร่เล่นไปชั่วโมงนึงใจของเรานะอะไรมาก็แม่เอาไปวางรถขุดได้เลยครับเครื่องนี้นะวางได้ครับวางระดับ200ได้เลยพวกม้าเยอะเหมือนกันเดียวครับถอยหลังเข้าครับเสียงก็เพราะครับนะที่จะแต่งท่อนี่จัดกันแล้วนะมินินะถอยหลังจ้างเลยครับนาไม่เท่ากันนี่ตัดดีครับนะตัดชึบเลยลงล่างน่าจะแมงปองครับ
นะครับนะผมเดินตาม7 ไร่เต็มๆก็พาพี่น้องมาดูว่าเก็บตกที่บุรีรัมย์ก็จะไม่มีรถเกี่ยวครับนะอีกสักไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็จบฤดูกาลครับนะรอเป็นปีหน้าเดือนพฤศจิกายนนะครับนะอันจะได้ดูภาคกลางนะครับเอาให้หรือว่าจะเดนข้าวครับนะเดนไหม เพราะว่าข้าวเริ่มจะเต็มแล้วนะโอ้อันเพิ่นจวดแล้วนะในนาเพิ่นจวดแล้ว มาแล้วครับอีกประมาณสัก5 นาทีน่าจะเสร็จครับนะเสร็จไหมเหลือประมาณไม่ถึงงานครับแต่ว่าข้าวเขานอนเนาะข้าวนอนก็จะลำบากหน่อย1,650,000ครับเงินสดๆนะครับระดับ6 ตันก็ฟัดเพียงกันได้ครับนะดาว 30% ครับสำหรับไทยเซ็งเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูครับนะซุปเปอร์จิ๋วเรียบร้อยครับวิ่งนี้กลับตัวมาอีกแล้วไม่เยอะครับโอ้ข้าว7 ไร่นะ7 ไร่ไม่ได้ประมาณไม่ถึง2 ตันนะพี่น้องนะประมาณ1.7 ตันนะครับโอ้ยจะมีขายได้ถึงว่าตันละ10,000เนาะได้วัน15,000ตายได้ได้15,000ทำนานปีนะ7 ไร่ได้15,000แล้วก็ได้คืนไปแล้วอยู่คนเดียวโอ้ขาดทุนเราเว้ยขาดทุนคักๆเลยนี่สายตรงขาดทุนคักๆกันโอ้7 ตันเลยโอ้ย7 ไร่ไม่ได้2